สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องจิก็จะพาพี่ๆทุกคนมาดูน้องเป็ด introvert ประจำสวนของเรานะคะนั่นก็คือน้องเป็ดเทศนั่นเองค่ะที่น้องจิเคยพูดให้ทุกคนฟังนะคะว่าน้องเขาชอบดำน้ำชอบว่ายน้ำแล้วก็ชอบบินในน้ำมากที่สุดนะคะวันนี้น้องเป็ดเทศ introvert ตัวนี้นะคะก็จะมาดำน้ำโชว์พี่ๆนะทุกคนทุกคนดูว่าน้องเขาจะไปโผล่ที่ไหนตื่นเต้นมากๆเลยนะน้องจิก็มานั่งดูเขาดำน้ำทุกคนทุกคนนี่เขามาโผล่ตรงนี้นะแล้วเขาเล่นน้ำเสียงดังมากเลยนะเล่นตัวเดียวนะทุกคนนี่เขาบินโชว์นะคะบินเก่งมากเราก็จะมีลูกเป็ดนะทุกคนลูกเป็ดเทศเหมือนกันเนาะก็มาบินกับน้องเขาเหมือนกันนะพี่ๆทุกคนเขาก็บินเหมือนมาสอนลูกเป็ดเล่นนะทุกคนเขาพาลูกเป็ดเล่นแล้วเขาก็บินให้ลูกดูแล้วลูกเป็ดก็ทำตามเขานะทุกคนดูบินอีกแล้วนะทุกคนบินเก่งมากน้องเป็ดเทศนะคะทุกคนเล่นน้ำเก่งมากเป็น introvert ชอบเล่นน้ำตัวคนเดียวนะทุกคนเนี่ยน่ารักมากๆเลยค่ะ